ตอนนี้ผมอยู่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับมหาลัยบูรพานะครับเดี๋ยวผมจะซื้อบัตรเข้าชมก่อนนะครับผู้ใหญ่80 บาทครับเด็ก40ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับแมงดาทะเลนะครับปลาดาวครับนี่เป็นปลาดาวเป็นปลาดาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับชอบกินนะครับอันนี้เป็นแมงกะพรุนนะครับสวยมากเลยอันนี้เป็นแมงกะพรุนนะครับสวยมากเลยสวยมากเลยครับแมงกะพรุนเปลี่ยนสีได้ครับมาเที่ยวชมได้นะครับมหาวิทยาลัยบูรพาครับที่บางแสนนะครับนี่เป็นแมงกะพรุนพระจันทร์นะครับกับแมงกะพรุนวงเดือนนะครับ
มีแต่สัตว์ทะเลสวยๆมากเลยครับนี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเค็มนะครับของมหาลัยบูรพานะครับนี่เป็นปลากระลังหน้างอนนะครับตัวนี้จะเป็นปลาตะพองเหลืองนะครับปลาหมูสีแก้มแดงครับนะครับให้ดูใกล้ๆเลยตู้นี้ตู้ใหญ่ครับจะรวมเป็นปลาการ์ตูนนะครับก็ปลาการังนะครับสวยๆนั่นเลยอ่ะพวกนี้จะเป็นปลาไหลลายนะครับมาดูตู้ม้าน้ำนะครับนี่เป็นปลาสิงโตนะครับ
ตัวนี้เป็นปลากระเป้านะครับปลากระเป้ากุ้งนะครับกุ้งทะเลนะครับนี่ครับ
มีนักประดาน้ำให้อาหารปลาอยู่ข้างในนะครับ คุ้มมากครับ80 บาท มีแต่ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ที่บางแสนนะครับรายบูรพานะครับ หน้ามาเที่ยวมากเลยครับไปแวะเข้ามาครับสวยๆนั่นเลยครับก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับมีให้เราเรียนรู้ทุกอย่างนะครับปะการังเป็นสัตว์ไม่ใช่พืชนะครับปะการังรูปร่างหลากหลายกลุ่มปลาผีเสื้อประเภทนี้ครับให้เราเรียนรู้หมดเลยครับจะลอดใต้อุโมงค์นะครับนี่เป็นอุโมงค์น้ำนะครับคุ้มนะครับ80 บาทครับโอ้อันนี้ก็จะเป็นมีตุ๊กตาสัตว์ขายนะครับเต็มเลยครับตุ๊กตาปลาตุ๊กตาปลาหมึกนะครับเต็มเลยตัวนี้นะครับนี่เป็นกระดูกวานบูด้านะครับดูใกล้ๆเริ่มเลยครับท่านที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสโตว์ Channel นะครับสวัสดีครับ